รู้ไหมสมองตีบไม่ใช่เรื่องไกลตัวอาการเล็กๆอย่างเวียนหัวปวดหัวตื้อๆหรือสมองเบลออาจสัญญาณเตือนเงียบๆของสโตรกลดความเสี่ยงคุมความดันน้ำตาลไขมันออกกำลังกายเบาๆเดินเร็วทุกวันกระตุ้นกินไขมันดีเช่นปลาอะโวคาโดถั่วลดหวานมันเค็มดื่มน้ำมากๆสม่ำเสมอแบ่งเวลาพักผ่อนนอนให้พอลดความเครียดงดเล่นว่านะคะตรวจสุขภาพสม่ำเสมอหนีรากแนะนำให้คุณต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมชีวิตและหันมาเริ่มดูแลตัวเองแล้วนะคะ